วันนี้มากกับมาเที่ยวก็มาทำกิจกรรมที่ U Hotel เขาใหญ่กันนะคะกิจกรรมแรกที่เราจะมาทำกันก็คือนวดตัวค่ะเดี๋ยววันนี้มาทิวจะได้นวดด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยพอเรามาถึง U Hotel ปุ๊บแล้วก็ตรงเข้ามาที่ U Spa กันเลยค่ะแนะนำให้โทรจองล่วงหน้านะคะพี่ๆเขาจะได้จัดเตรียมห้องไว้ให้มากกับทิวนวดกัน2คนก็เลยได้ห้องคู่แบบนี้นะคะ Matthew, what are we doing today? We're gonna have a massage. Are you excited for it? Yeah. Do you think it'll feel nice? Yeah. Let's get ready then. High five. พอเข้ามาในห้องแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ล้างเท้าเตรียมตัวไปนวดนะคะซึ่งนี้จะเป็นการนวดครั้งแรกของมัทธิวตื่นเต้นเหมือนกันค่ะคุณแม่ก็นวดอยู่นะคะส่วนคุณลูกก็นวดอยู่ทางนี้คนละเตียงวันนี้นวดอโรมากันทั้งคู่เลยนะคะบอกเลยว่าสบายตัวมากๆค่ะนวดตัวเสร็จเรียบร้อยพี่ๆก็จะนวดศีรษะให้นะคะคุณแม่จริงๆแล้วปวดไมเกรนบ่อยมากได้มานวดหัวแบบนี้โล่งมากๆเลยค่ะตอนนี้เราก็นวดตัวกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถามแมทธิวกันดีไหมคะว่าสบายหรือเปล่า Matthew how do you feel Good. Is it relaxing Yeah. จิบชาสิ One for you yeah. ตอนนี้เรา2คนก็นวดกันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะมาทำกิจกรรมต่อไปก็คือเสื้อมัดย้อมนะคะกิจกรรมผ้ามัดย้อมจะจัด 10 โมงถึง 5 โมงนะคะแต่ทำจริงๆใช้เวลาประมาณ 40 นาทีแค่นั้นค่ะ Okay put your gloves on then that's it good job Put your apron and your gloves on Good job sweetie พอเราใส่ถุงมือและผ้ากันเปื้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกแล้วก็เอาส้อมมาม้วนๆแบบนี้นะคะแล้วก็เอาหนังยางมารัดให้แน่นๆทำแบบนี้จนครบทั้งตัวเลยค่ะขั้นตอนต่อมาก็คือลงสีนะคะเราจะเลือกสีอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็แค่มาบีบๆใส่กันแค่นี้มัทธิวเลือกสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงพอเราลงสีปุ๊บเราต้องทิ้งไว้ประมาณ4 ชั่วโมงนะคะแล้วพี่เขาจะซักแล้วรีดให้เราแนะนำให้มารับในวันถัดไปนะคะส่วนผลงานของมากกับทิวก็ออกมาแบบนี้เลยมัดย้อมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ที่นี่นะคะก็คือไปทำพิซซ่านะคะ Cooking Class ข้างในเดี๋ยวไปดูกัน Cooking Class เขาจะจัดในร้านอาหารของโรงแรมเลยซึ่งจะมีเชฟใจดีมาสอนเราตัวต่อตัวเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ล้างมือใส่ถุงมือผ้ากันเปื้อนแล้วเริ่มกันเลย And put it on here. Yes. Just in it. You use your hands, spread it out. Spread it out, Matthew. So, The hands are colorful. It's okay though. I'm gonna go in the oven. กดไปกดมาของคุณแม่เป็นรูซะงั้นค่ะ How did I get a hole in mine? See? Matthew, mine has a hole in it. okay. It is okay for now. Okay. Not much. Yes. Okay, sauce on next. Yeah. The sauce, yeah. You need the circle ladies. Matthew, like this, put the sauce and like this, spread it out. Oh, mine has a hole. ใกล้เสร็จกันแล้วนะคะแล้วทาซอสเติมท็อปปิ้งเอาเข้าเตาอบก็จะได้ทานกันแล้วค่ะ Make sure on the edges get some sauce. Mine has a hole in ketchup. You're holding the ketchup, yeah. Go on then, put some on. Make sure it's everywhere. มัทธิวเลือกใส่ท็อปปิ้งแฮมแล้วก็สับปะรดส่วนม่าใส่แฮมกับพริกหยวกนะคะ How about mommy put peppers on mommy's and you can try mom's? Is that a good idea? Okay. เสร็จแล้วนะคะพิซซ่าของเราเหลือแค่เอาเข้าเตาอบเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนดีไหมคะกลับมาก็จะได้ทำพิซซ่าพอดี Up there. That's the swimming pool. มาแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะให้มัทธิวชิมกันก่อนนะคะโอ้ยามิท
านพิซซ่ากันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นรถเตรียมตัวออกไปแอดเวนเจอร์กันต่อนะคะ สถานที่ต่อไปที่มาจะพาไปก็คือโบนันซ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Hi วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่โบนันซ่าเอ็กโซติกซูเขาใหญ่นะคะ แต่ว่าฝนตกเรารอฝนซาสักแป๊บหนึ่งค่อยออกไปเที่ยวกันนะคะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ท่านละ150 บาท เด็กสูงเกิน100 เซนติเมตรคิด80 บาท ซึ่งบัตรเข้าชมเราสามารถเอาไปแลกอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะ เอาไว้จะให้นกนะครับผม พอเราแลกอาหารมาปุ๊บ แล้วก็เริ่มให้อาหารน้องสัตว์กันเลยค่ะ มีสัตว์น่ารักเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะม้าหมูหรือว่านกนะคะ There it is yes They're like scared me. พอเราเข้ามาในกรงนกแบมือไว้สักพักหนึ่งนะคะ จะมีนกบินมาเกาะที่แขนเราค่ะ แต่วันนี้จริงๆแล้วนกน้อยนะคะน่าจะเพราะว่าฝนตกนกไปหลบฝนกัน Stepped on my hand. It did? Is it coming to your hand? It's eating all the seeds. I think I have. What is it, Matthew? They're meerkats. They're meerkats. You like them? Yeah. It's super cute. Oh, so cute. จุดต่อมามากว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ก็คือน้องยีราฟน้องยีราฟตัวน่ารักสูงๆแบบนี้เลย ให้อาหารได้ด้วยค่ะมาเที่ยวมาถึงจุดนี้ถูกอกถูกใจต้องไปซื้อแครอทให้น้องๆเพิ่มเลยค่ะ Bye bye, Mr. Giraffe. The sun's out, hooray! The sun's out. Stop raining. Who is that? What is it? I don't know. มัธยูอยู่แก้มแดงมากเลยค่ะหอนบ่ลูก ห่านครับ หอนบ่กินหิวข้าวบ่ หิวครับ หิวครับอยากกินหยัง อยากกินอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และแชร์ให้ด้วยนะครับบาย